ทุงนิทานยายเนตรขอเสนอ บทเรียนคนหาปลา ณ หมู่บ้านท่าระฆัง ริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่ที่หล่อเลี้ยงผู้คนมาหลายชั่วอายุคน สายน้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนชีวิตของชาวบ้าน แต่ในบรรดาคนหาปลาทั้งหมดไม่มีใครผูกพันกับลำน้ำนี้เท่ากับชายหนุ่มที่ชื่อว่าเข้มแม่จ๋าวันนี้ฉันน่ะจะออกไปดูรอบดักปลานะจ๊ะแม่ก็นอนพักผ่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะกลับมาต้มข้าวต้มร้อนๆให้กินไปดีมาดีนะลูกระวังตัวด้วยนะเข้มเป็นชายหนุ่มผู้ขยันและกตัญญูเขามีเพียงแหเก่าๆและหลอกไม้ไผ่ที่ทำขึ้นเองทุกๆวันเขาต้องหาปลาเพื่อนำไปขายหาเงินมาซื้อยารักษาแม่ที่ป่วยติดเตียงแต่ก็ยังยากจนเข้มก็ไม่เคยจับปลาแบบล้างผลาญเขาจะปล่อยปลาตัวเล็กๆและปลาที่มีไข่กลับคืนสู่แม่น้ำเสมอเพราะเขาเชื่อว่าหากเรามีเมตตาต่อสายน้ำก็จะเมตตาเราเช่นกันทว่าในหมู่บ้านเดียวกันนั้นยังมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งชื่อว่าพร้าวเป็นคนหาปลาที่มีฝีมือแต่เขากลับมีนิสัยต่างจากเข้มราวฟ้ากับดินพร้าวไม่เคยสนใจเรื่องการอนุรักษ์หรือการเมตตาสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของเขาคือเงินและความร่ำรวยปล่อยปลาเล็กงั้นเหรอซื่อบื้อสินดีไอ้เข้มแกทำตัวเป็นคนดีแบบนี้ยังไงถึงได้อยากจนคนแค้นแม่ก็ป่วยอดแอดไม่หายสักทีรู้ค่าซะก่อนพร้าวมักจะใช้สดักและตาข่ายตาทีที่กวาดเอาปลาทุกตัวตั้งแต่ตัวเท่าปลายนิ้วก้อยขึ้นมาจนหมดบางครั้งเขาก็แอบใช้สารเคมีเบื่อปลาเพื่อให้ได้ปลาที่ละมากๆไปขายตัดราคาคนอื่นความโลภของพร้าวเริ่มทำให้ปลาในลำน้ำลดน้อยลงเรื่อยๆโดยที่เขาไม่เคยสนใจเลยว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเวลาผ่านไปจนเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งจัดปีนี้แล้งหนักกว่าปีไหนๆน้ำในแม่น้ำสายใหญ่ลดขอดลงจนเห็นหาดทรายและตอไม้พื้นดินแตกระแหงความอุดมสมบูรณ์ที่เคยมีกลับมาลายหายไปการหาปลาเปลี่ยนเป็นเรื่องยากลำบากแสนสาหัสวันนี้ดักล่อปลาทั้งวันได้ปลาตะเพียนตัวเล็กๆมาแค่2-3 ตัวเองเงินที่จะไปซื้อยาให้แม่พรุ่งนี้จะพอไหมนะไม่ใช่แค่เข้มที่เดือดร้อนพร้าวเองก็เริ่มจับปลาไม่ได้เช่นกันบึงน้ำรอบหมู่บ้านแห้งขอดจนหมดเหลือเพียงสถานที่เดียวที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ายังมีน้ำลึกและมีปลาอาศัยอยู่นั่นคือบึงเสือหมอบบึงน้ำลึกลับที่ตั้งอยู่ใจกลางป่าทึบท่ามกลางเสียงเล่าขานถึงอาถรรพ์และสิ่งลี้ลับด้วยความจำเป็นที่ต้องหาเงินมาซื้อยาให้แม่เข้มจึงตัดสินใจแบกแหและของขู่ใจมุ่งหน้าเดินทางเข้าไปยังบึงเสือหมอบกลางป่าลึกในเช้าตรู่โดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งแอบจับจ้องและเดินตามเขามาเงียบๆสายตาคู่นั้นคือพร้าวนั่นเองไอ้เข้มมันต้องแอบรู้แน่ๆว่าในบึงกลางป่ามีปลาช่อนตัวใหญ่ๆซ่อนตัวอยู่ข้าต้องตามมันไปถ้ามันได้ปลาดีๆข้าจะแย่งมันมาหรือไม่ก็ช้อนเอาให้หมดบึงเลยบรรยากาศในป่าทึบชวนให้ขนลุกแสงแดดแทบจะส่องไปไม่ถึงพื้นดินทั้งสองเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสียงน้ำกระเพื่อมไหวแผ่วเบาดังขึ้นข้างหน้าบึงเสือหมอบปรากฏอยู่ตรงหน้าน้ำในบึงใสนิ่งจนเห็นสีเขียวมรกตดูงดงามแต่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวเข้มเลือกทำเลริมตลิ่งที่เงียบสงบเขาตั้งใจอธิษฐานถึงความกตัญญูต่อมารดาก่อนจะสะบัดแหเก่าๆออกไปสุดแรงแหกระจายตัวเป็นวงกว้างและจมลงสู่ก้นบึงทันทีทันใดนั้นแหหนักจนเข้มต้องใช้แรงทั้งหมดดึงขึ้นมาโอ้โหหนักมากปลาตัวใหญ่แน่ๆ
เมื่อพ้นเนื้อน้ำแสงสว่างวาบก็แทงทะลุตาสาดประกายไปทั่วบริเวณสิ่งที่อยู่ในแหคือปลาช่อนตัวใหญ่ยักษ์แต่เกล็ดของมันกลับไม่ใช่สีดำเทามันเป็นเกล็ดสีเหลืองทองคำแท้ระยิบระยับราวกับอัญมณีดวงตากลมโตสีฟ้าใสจ้องมองมาที่เข้มและที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุดคือมันกำลังอ้าปากพูดพ่อหนุ่มใจบุญได้โปรดปล่อยเรากลับคืนสู่บึงนี้เถิดเรากำลังไปวางไข่เพื่อต่อชีวิตให้ลำน้ำแห่งนี้หากท่านเมตตาเราจะให้พรพิเศษตอบแทนท่านอย่างสาสมเข้มยืนตกตะลึงจ้องมองปลาช่อนทองคำมหัศจรรย์ที่นอนนิ่งอยู่บนผืนแหหัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความสับสนทันใดนั่นเองพร้าวที่แอบซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ก็กระโดดพรวดพลาดออกมาตาของเขาเบิกกว้างจ้องมองเกล็ดทองคำด้วยความโลภอย่างบ้าคลั่งเฮ้ยไอ้เข้มนี่มันไม่ใช่ปลาธรรมดาแล้วเกล็ดมันเป็นทองคำแท้ๆเลยนี่วะแกอย่าไปฟังมันพูดเพ้อเจ้อปล่อยไปก็โง่เต็มทีแล้วแต่พร้าวเจ้าปลาตัวนี้มันขอชีวิตนะมันบอกว่ามันกำลังจะไปวางไข่อะไรของแกคิดถึงแม่แกที่นอนป่วยปางตายอยู่บ้านนู้นสิเอาปลาตัวนี้ไปขายให้ขหบดีในเมืองได้เงินเป็นร้อยช่างรักษาแม่แกให้หายแล้วยังเหลือเงินสร้างบ้านใหม่ได้สบายไปทั้งชาติเลยนะเว้ยตัดใจสาบหัวมันเดี๋ยวนี้คำพูดของพร้าวเหมือนลิ่มที่ตอกย้ำลงไปในใจของเข้มภาพของแม่ที่นอนไอสูบผอมอยู่บนฟูกเก่าๆพูดขึ้นมาในหัวเงินจำนวนมหาศาลที่จะทำให้ชีวิตหลุดพ้นจากความยากจนอยู่ตรงหน้าแล้วเข้มก้มลงมองปลาช่อนทองคำอีกครั้งดวงตาสีฟ้าใสของมันมีหยาดน้ำตาเล็กๆไหลซึมออกมามันอ่อนวอนอย่างไร้เสียงถ้าเราฆ่ามันเราจะได้เงินมารักษาแม่แต่มันคือการเอาชีวิตของผู้อื่นมาต่อชีวิตเราแล้วที่บอกว่าจะไปวางไข่ล่ะถ้าไม่มีมันปลารุ่นต่อไปในแม่น้ำจะเหลืออะไรให้ชาวบ้านได้ประทังชีวิตมัวอึกอักอะไรอยู่ได้เข้มถ้าแกไม่กล้าส่งมีดมาให้ข้าจะซับมันเองแล้วเงินเราเอามาแบ่งครึ่งกันพร้าวชักมีดไดย่าคมกริบออกมาจากเอวพุ่งตัวเขาหาไม้จะสังหารปลาช่อนทองคำทันทีหยุดนะพร้าวข้าไม่ให้แกทำในวินาทีวิกฤตเข้มใช้แรงทั้งหมดที่มีรวบชายแหแล้วยกขึ้นก่อนจะเวียงล่างของปลาช่อนทองคำลอยละลิ้วข้ามหัวพร้าวตกลงสู่ใจกลางบึงเสือหมอบอย่างแม่นยำไอ้เข้มไอ้คนบ้าแกทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมทองคำก้อนโตหลุดมือไปเพราะความโง่ของแกข้าอยากจะฆ่าแกนักข้ารู้ดีว่าข้าทำอะไรพร้าวเงินทองน่ะหาเมื่อไรก็ได้แต่ความเมตตาและชีวิตของสัตว์ที่กำลังจะให้กำเนิดลูกหลานถ้าทำลายไปแล้วมันเรียกคืนไม่ได้ส่วนเรื่องแม่ของข้าจะกลับไปหาปลาด้วยวิธีสุจริตข้าเชื่อว่าฟ้าย่อมมีเมตตาพร้าวโกรธแค้นเข้มจนตัวสั่นเขาถมน้ำลายลงพื้นแล้วเดินกระแทกกระทันหนีกลับเข้าหมู่บ้านไปส่วนเข้มได้แต่เดินแบกแหเปล่ากลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าค่ำคืนนั้นเข้มคอยเช็ดตัวและป้อนน้ำข้าวต้มแม่ที่อาการดูเหมือนจะทรุดลงเรื่อยๆแม่จ๊ะวันนี้ฉันน่ะจับปลาตัวใหญ่ได้ตัวนึงแต่ฉันปล่อยมันไปแม่จะโกรธฉันไหมจ๊ะฉันแค่อยากให้แม่ได้บุญเพื่อผลบุญจะช่วยให้แม่หายป่วยไม่มีการตอบรับจากมารดามีเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาเข้มฟุบหน้าลงข้างเตียงด้วยความอ่อนล้าและเพ้อหลับไปทว่าในกลางดึกสงัดนั่นเองเหนือผิวน้ำริมตลิ่งหน้าบ้านของเข้มเกิดแสงเรืองรองสีทองสายหนึ่ง
ค่อยๆลอยลื่นไหลขึ้นมาจากแม่น้ำมุ่งตรงมายังบ้านของเขาเงียบๆแสงอาทิตย์วันใหม่สาดส่องเข้มสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเพราะกลัวว่าจะสายเกินไปที่จะออกไปหาปลาเขารีบลุกขึ้นเดินไปที่ริมตลิ่งหน้าบ้านเพื่อจะล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นแต่สายตาของเขากับเรือไปเห็นรอบไม้ไผ่เก่าๆที่เขาดักทิ้งไว้ริมตลิ่งหน้าบ้านตัวเองรอบตัวนี้ข้าไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยนี่นะทำไมมันดูหนักๆแถมยังมีแสงวิบวับลอดมาจากสี่ไม้ไผ่แล้วนั่นเข้มเดินลุยน้ำลงไปดึงรอบไม้ไผ่ขึ้นมาและทันทีที่เขายกมันพ้นเนื้อน้ำความตกตะลึงลานก็ทำให้เขาแทบหมดแรงก้าวเดินโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยหินไม่ใช่นี่มันกรวดหินทองคำแท้ๆเต็มรอบเลยนี่นะเปล่งประกายเหลืองอลามไปหมดแสงนี่มันเหมือนเกล็ดของปลาช่อนตัวนั้นเลยเข้มประคองรอบเก่าๆที่หนักอึ้งไปด้วยกรวดทองคำแท้ขึ้นมาบนเรือโดยมือที่สั่นเทาเขายังไม่ทันหายตกใจกับโชคลาภก้อนใหญ่ทันใดนั้นประตูห้องนอนของแม่ก็เปิดออกพร้อมกับร่างของหญิงชราที่ก้าวเดินออกมาโดยท่าทางกระปรี้กระเปร่าเข้มลูกรักวันนี้แม่ตื่นมาแล้วรู้สึกปลอดโปร่งเหลือเกินอาการไข้อาการเจ็บป่วยที่เคยมีมันหายเป็นปลิดทิ้งเหมือนไม่เคยป่วยมาก่อนเลยลูกแม่เดินได้แล้วเหรอจ๊ะโอ้ยพรพิเศษจากปลาช่อนทองคำเป็นเรื่องจริงความเมตตาที่ฉันทำไปเมื่อวานฟ้าดินรับรู้แล้วจริงๆแม่จ๊ะสองแม่ลูกโผเข้ากอดกันด้วยน้ำตาไหลพรากความทุกข์โศกที่สั่งสมมาหลายปีมาลายหายไปในพริบตาโดยผลบุญแห่งความกตัญญูและความเมตตาหลังจากวันนั้นเข้มนำกรวดทองคำบางส่วนไปขายในเมืองได้เงินมากพอที่จะซ่อมแซมบ้านซื้ออาหารดีๆและที่สำคัญคือเขานำเงินไปแจกจ่ายช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้านข่าวเรื่องความร่ำรวยอย่างปาฏิหาริย์ของเข้มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านท่าระฆังล้าวก็ไฟลามทุ่งนี่พวกแกเห็นไอ้เข้มมันไหมวันก่อนยังไม่มีเงินซื้อยาเลยวันนี้มีเงินทำบุญสร้างศาลาวัดแล้วเขาบอกว่ามันได้พรมาจากเทวดาริมน้ำแน่ทุกคนต่างยินดีกับเข้มยกเว้นเพียงคนเดียวพลาวนั่งกำมัดแน่นอยู่ที่ร้านเหล้าท้ายหมู่บ้านดวงตาของเขาแดงฉานด้วยความอิจฉาริษยาจนแทบกระอักเลือดแล้วชิไอ้เข้มไอ้คนชุบมือเปิบทองคำพวกนั้นมันควรจะเป็นของข้าครึ่งหนึ่งแท้ๆในเมื่อแกขัดขวางข้าก็จะไปลากคอปลาช่อนตัวนั้นขึ้นมาสับเป็นชิ้นๆด้วยมือของข้าเองความโลภและกิเลสบดบังดวงตาจนมืดมิดพร้าวไม่รอช้าเขาเริ่มวางแผนร้ายเพื่อครอบครองปลาช่อนทองคำเพียงคนเดียวเขาใช้เงินก่อนสุดท้ายที่มีไปกวาดซื้อแหตาข่ายเหล็กเส้นนะและแอบสั่งซื้อยาเบื่อปลาชนิดรุนแรงมาจากพ่อค้าต่างถิ่นไอ้เข้มมันโง่ปล่อยปลาไปได้พรแค่หินก้อนเล็กๆแต่ถ้าข้าจับตัวมันได้ข้าจะขังมันไว้ในโอ่งยินดีให้มันพ่นทองคำให้ข้าทุกวันถ้ามันไม่ยอมยาเบื่อขวดนี้แหละจะล้มให้มันตายทั้งบึงในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาวลมพัดแรงกระโชกราวกับเป็นลางร้ายพร้าวแบกอุปกรณ์ทำลายล้างเดินมุ่งหน้ากลับไปยังบึงเสือหมอบกลางป่าทึบเพียงลำพังพร้าวเดินทางมาถึงริมบึงเสือหมอบในเวลาเที่ยงคืนบรรยากาศรอบบึงยามนี้ดูน่ากลัวกว่าวันก่อนหลายเท่าน้ำในบึงที่เคยใสสะอาดกลับกลายเป็นสีดำสนิทและหมุนวนเป็นเกลียวคลื่นเบาๆแต่พร้าวกับโดนความโลภครอบงำไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่เลยเฮ้ยไอ้ปลาช่อนทองคำออกมาหาข้าดูนี้ไอ้เข้มมันปล่อยแกไปแต่วันนี้ดวงแกกุดแล้วเพราะข้าจะมาพาแกไปอยู่ด้วย
พร้าวเปิดขวดยาเบื่อปลาแล้วเทสารพิษสีเขียวคล้ำลงไปในน้ำทันทีพิษร้ายค่อยๆแพร่ซ่านกระจายตัวผิวน้ำเดือดพล่านเป็นฟองฟอดพร้าวขี้แหเหล็กเส้นหนาเตรียมพร้อมที่จะเวียงลงไปลากทุกชีวิตในบึ้งขึ้นมาทันใดนั้นเองแสงสีทองประกายเจิดจ้าก็ผุดขึ้นมาจากก้นบึ้งท่ามกลางฟองยาสารพิษร่างของปลาช่อนทองคำว่ายวนเวียนอยู่เหนือน้ำดูเหมือนมันกำลังทรมานจากพิษยาพร้าวตาโตหัวใจเต้นแรงด้วยความสะใจเสร็จข้าละ พร้าวเวียงแหเหล็กหนาออกไปสุดแรงเกิดแหเหล็กครอบลงตรงจุดที่ปลาช่อนทองคำว่ายอยู่พอดิบพอดีพร้าวรีบกระชากสายเชือกดึงแหกลับเข้าฝั่งเขารู้สึกถึงแรงดึงมหาศาลที่สู่ยิบตาอยู่ใต้น้ำอึดดีนักนะมานี่เลยทองคำของข้ามาให้ข้าเอาไว้ซะดีๆฮึบฮึบพร้าวออกแรงสาวเชือกจนมือแตกเลือดซึมในที่สุดร่างที่ติดอยู่ในแหเหล็กก็พ้นเหนือน้ำขึ้นมาแต่ทว่าแสงสีทองที่เคยเห็นกลับค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นแสงสีแดงเพลิงชวนสยดสยองพร้าวออกแรงกระชากแหเหล็กขึ้นมาบนฝั่งสำเร็จร่างที่ดิ้นคลุกคลักอยู่ข้างในหลุดออกมาบนพื้นดินทว่าแสงสีทองประกายเมื่อคู่กับอันตรธานหายไปสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพร้าวไม่ใช่ปลาเกล็ดทองคำงดงามแต่กลับเป็นปลาช่อนยักษ์ที่มีเกล็ดสีดำสนิทราวกับนิลผิวของมันหยาบกร้านและดวงตากลมโตคู่นั้นกลับกลายเป็นสีแดงฉานดุจเปลวเพลิงในนรกเฮ้ยผิดตัวนี่หว่าแกไม่ใช่ปลาช่อนทองคำไอ้ปลาผีแกหลอกข้าเหรอมนุษย์ผู้ใจบาปเจ้าทำลายสายน้ำโดยยาพิษเจ้าหวังจะกักขังและเข็นฆ่าข้าโดยตัณหาของตนเองวันนี้กรรมที่เจ้าก่อจะคืนสนองเจ้าเป็นเท่าทวีทันทีที่สิ้นเสียงก้องกังวานปลาช่อนเกรดดำก็สะบัดหางกระโจนกลับลงสู่ใจกลางบึงเสือหมอบทันใดนั้นบึงน้ำที่เคยนิ่งสงบก็ระเบิดออกมาน้ำในบึงหมุนวนเวียนแกว่งไกวกลายเป็นพายุเทอร์นาโดสายน้ำขนาดใหญ่พัดโหมกระหน่ำเข้าใส่ตริงยางบ้าคลั่งช่วยด้วยลมมันมาจากไหนเนี่ยต้นไม้จะหักแล้วคาตรงนี้ออกจากป่านี้พร้าวทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างแล้ววิ่งตะเกียกตะกายยังไม่คิดชีวิตแต่สายน้ำที่บ้าคลั่งกับไล่หลังเขามาเหมือนมีชีวิตมันซัดสาดเข้าใส่ร่างของพร้าวข้ามไปข้ามมาจนเขาสำลักน้ำและล้มลุกคุกคลานอยู่บนโคลนตรมอย่างสะบักสะบอมพร้าวใช้เวลาเกือบทั้งคืนวิ่งหนีตายออกจากป่าทึบอย่างทุรักทุเลเสื้อผ้าขาดรุงริ่งเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบโคลนหนาเตอะเขาเดินโซเซมาถึงบ้านของตนเองในสภาพหมดสภาพคุ้นนางหาปลาผู้เยอยิงเฮ้อหลอดแล้วข้าหลอดตายแล้วช่างมันไอ้ปลาผีนั่นช่างมันข้ายังมีเงินทองและทรัพย์สินที่ข้าเคยสะสมไว้ในห้องข้าจะไปค้นเงินนี้ไปจากหมู่บ้านนี้พร้าวใช้มืออันสั่นเทาผลักประตูบ้านเข้าไปหวังจะเปิดหีบสมบัติเพื่อดูเงินทองให้ชื่นใจแต่ทันทีที่เขาเปิดประตูเรือนกลิ่นคาวสาบประหลาดก็พุ่งเข้ากระแทกจมูกจนเขาต้องเบือนหน้าหนีพร้าวรีบจุดตะเกียงน้ำมันเพื่อเพิ่มความสว่างและเมื่อแสงไฟสาดส่องไปทั่วห้องหัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้นหีบไม้ที่เคยบรรจุเงินเหรียญและทรัพย์สินที่เขาหามาได้จากการโกงและการทำลายธรรมชาติบัดนี้ไม่มีเงินทองเหลืออยู่แม้แต่แดงเดียวเงินข้าเงินของข้าหายไปไหนหมดทำไมมีแต่สัตว์พวกนี้สิ่งที่อัดแน่นอยู่ในหีบและกระจายอยู่ทั่วบ้านคือกองทัพปริงควายต
ตัวอวบอ้วนสีดำทมิฬนับพันตัวที่กำลังคืบคลานเนอะนะและงูพิษดวงตาสีแดงฉานที่ส่งเสียงขู่ฟอฟอพร้อมจะแหวงกัดทรัพย์สินทั้งหมดของพร้าวได้กลายสภาพเป็นสัตว์อัปมงคลตามแรงกรรมบาปที่เขาทำไว้พร้าวหวาดกลัวจนก้าวขาไม่ออกเขาถอยหลังกรูดจนตกบันไดเรือนลงมากระแทกพื้นดินข้างล่างฝูงปิงและงูพิษเหล่านั้นเริ่มลุมถึงและกัดกินไม้กระดานเรือนจนกระทั่งบ้านทางหลังของพร้าวพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตากลายเป็นเพียงกองเศษไม้และเศษโคลนตมไม่จริงบ้านข้าสมบัติของข้าไม่เหลืออะไรแล้วข้าขอโทษข้าสำนึกผิดแล้วอย่าทำข้าเลยพร้าวได้แต่ซบหน้าลงกับพื้นดินร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างบ้าคลั่งความโลภที่หวังจะครอบครองทุกสิ่งสุดท้ายกับย้อนมาทำร้ายล้างตัวเขาเองจนหมดสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลือแม้แต่ที่ซุกหัวนอนในชั่วข้ามคืนหลังจากค่ำคืนอันแสนโหดร้ายผ่านพ้นไปรุ่งอรุณวันใหม่ก้าวเข้ามาพร้อมกับแสงแดดอันอบอุ่นที่สาดส่องลงมายังหมู่บ้านท่าระฆังอีกครั้งที่บ้านของเข้มบัดนี้แปลเปลี่ยนจากกระท่อมหลังน้อยที่ทรุดโทรมกลายเป็นบ้านหลังใหญ่ดูมั่นคงและล่มลื่นโดยต้นไม้นานาพันธุ์แม่จ๋าดูสิข้าวต้มมื้อนี้ฉันใส่เนื้อปลาตะเพียนสดๆกับเห็ดเพาะที่ชาวบ้านเอามาฝากด้วยนะจ๊ะแม่กินเยอะๆจะได้แข็งแรงขอบใจมากนะลูกเข้มความกตัญญูและจิตใจที่งดงามของเจ้าแท้ๆที่ช่วยชุบชีวิตแม่ขึ้นมาและทำให้อาสนะวิหารบ้านเรามีความสุขขนาดนี้เข้มไม่ได้ใช้เงินทองที่ได้มาอย่างฟุ่มเฟือยเขายังคงเป็นชายหนุ่มที่อ่อนน้อมถ่อมตนนำเงินไปซ่อมแซมวัดวาอารามขุดบ่อน้ำให้ชุมชนและช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอจนเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหมู่บ้านไม่เพียงแต่ชีวิตของเข้มเท่านั้นที่ดีขึ้นแต่แม่น้ำสายใหญ่ของหมู่บ้านท่าระฆังที่เคยแห้งขอดในช่วงหน้าแล้งก็เกิดปาฏิหาริย์เช่นกันหลังจากที่เข้มปล่อยปลาช่อนทองคำไปไม่นานนักฝนก็เริ่มตกต้องตามฤดูกาลและน้ำในลำน้ำก็กลับมาเต็มตลิ่งอย่างรวดเร็วเฮ้ยพวกเรามาดูนี่เร็วปลาช่อนตัวเล็กตัวน้อยว่ายเต็มตลิ่งไปหมดเลยปีนี้พวกเราไม่อดตายกันละโว้ยปลาช่อนทองคำได้รักษาสัญญามันได้วางไข่และขยายพันธุ์ปลามากมายนับแสนนับล้านตัวคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับสายน้ำแห่งนี้เข้มเดินมาดูผลงานของธรรมชาติริมตลิ่งเขาอมยิ้มด้วยความอิ่มเอมใจที่สะดักและแหเก่าๆของเขาไม่ได้ทำลายชีวิตใครแต่กลับช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์นี้ไว้ให้ลูกหลานทว่าท่ามกลางความสุขของชาวบ้านกับมีชายร่างผอมโซเสื้อผ้าปะชุนขาดลุงลิ่งคนหนึ่งเดินก้มหน้าก้มตาลากขากระเพกอยู่ริมตลิ่งชายคนนั้นคือพร้าวอดีตผู้หาปลาผู้โลภจัดบัดนี้เขาไม่เหลือทรัพย์สินเงินทองแม้แต่แดงเดียวต้องอาศัยนอนตามศาลาวัดและขอข้าวกลบาทประทังชีวิตข้านี่มันโง่แท้ๆถ้าวันนั้นข้าไม่โลภถ้าข้าเชื่อไอ้เข้มข้าก็คงไม่ต้องมาตกอับมีชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นแบบนี้พร้าวพยายามจะลงไปจับปลาในแม่น้ำเพื่อหามาเลี้ยงชีพเหมือนแต่ก่อนแต่ทว่าทุกครั้งที่เขาโยนเบ็ดหรือทอดแหสิ่งที่เขาดึงขึ้นมาได้กลับมีเพียงโคลนตมสีดำส่งกลิ่นเหม็นคาวหรือไม่ก็ขยะชิ้นโตไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวที่ยอมติดเบ็ดของคนใจบาปอย่างเขาสายน้ำได้ตราหน้าและลงทันเขาไปตลอดชีวิตในขณะที่พร้าวนั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ริมตลิ่งเงาของชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าพ
พร้าวเงยหน้าขึ้นมองด้วยความหวาดหวั่นชายคนนั้นคือเข้มไม่ได้เดินเข้ามาตอกย้ำหรือหัวเราะเยาะแต่ในมือของเข้มกลับถือห่อข้าวร้อนๆและปลาทอดหอมฉุยยื่นมาให้พี่พร้าวทานข้าวหน่อยเถอะพี่พร้อมไปมากนะเรื่องในอดีตก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตต่อจากนี้ก็ตั้งใจทำมาหากินนะพี่เข้มข้าขอโทษข้าเคยคิดร้ายกับแกเคยโลภมากอยากได้ของแกแต่แกกลับมีน้ำใจกับข้าขนาดนี้ข้าสาบานต่อจากนี้ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลือทำประโยชน์และไถ่บาปพร้าวก้มลงกราบแทบเท้าของเข้มด้วยความซาบซึ้งน้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลลินความเมตตาของเข้มละลายความมืดดำในใจของพร้าวไปหมดสิ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพร้าวได้กลายเป็นคนช่วยงานที่วัดและคอยดูแลรักษาความสะอาดริมแม่น้ำไม่จับปลาอย่างล้างผลาญอีกเลยส่วนเข้มก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองและความกตัญญูสืบไปนิทานโบราณเรื่องนี้ได้ฝากข้อคิดอันเที่ยงแท้ไว้ให้กับผู้คนจากรุ่นสู่รุ่นว่าความซื่อสัตย์และเมตตาธรรมเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้ลมเย็นเป็นสุขส่วนความโลภและการทำลายล้างสุดท้ายย่อมนำความพินาศมาสู่ตนเองขอให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วความกตัญญูและจิตใจที่งดงามจะนำพาความสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิตคุณขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของบทเรียนคนหาปลาฝากกดติดตามบวกเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ